บทที่13หน้า229ฤทธิเทวดาช่วยดับไฟป่าการบำเพ็ญภาวนาในป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้หลวงพ่อสายทองอาศัยบำเพ็ญอยู่เพียงลำพังรูปเดียวไร้หมู่คณะสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนอกจากที่ต้องเผชิญกับมนุษย์ที่เข้ามาพบที่มีมาด้วยนานาจิตตังทั้งดีและร้ายปะปนกันไปแต่ด้วยขันติธรรมจึงทำให้เกิดบารมีธรรมทำให้สามารถดำรงสมณเพศได้อย่างสง่างามแม้กระนั้นสิ่งที่เรียกว่ามีหูทิพย์ตาทิพย์ก็ยังคงเฝ้าดูหลวงพ่อสายทองอยู่ห่างๆพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อถึงยามคับขันจวนตัวจริงๆช่วงฤดูหน้าแล้งสิ่งที่หลวงพ่อสายทองต้องประสบคือภัยจากไฟป่าที่เกิดขึ้นเพราะอากาศแห้งทำให้ป่าไม้นั้นติดไฟง่ายขณะนั้นหลวงพ่อสายทองดำลงองค์ภาวนาแต่แล้วต้องมีเหตุที่ทำให้ต้องหยุดเพื่อมาสำรวจอาณาบริเวณและได้พบว่าได้เกิดมีไฟป่าลุกลามเข้ามายังสถานที่พำนักเมื่อท่านเห็นเหตุการณ์ดังนั้นจึงได้หยุดการภาวนาแล้วรีบมาดับไฟด้วยเพียงลำพังผู้เดียวป่าหญ้าคาด้านนี้ดับลงแต่เชื้อไฟได้กระจายจุดปะทุขึ้นมาอีกฝั่งไฟลุกลามไหม้ป่าขึ้นทางหลวงพ่อสายทองต้องวิ่งดับไฟป่าหญ้าคาฝั่งนี้แล้วต้องวิ่งเพื่อไปดับไฟป่าอีกฝั่งวิ่งดับไฟป่าทั้งคืนจนเหนื่อยล้าอ่อนแรงที่ต้องสู้กับไฟป่าในสภาพที่ร่างกายอดอาหารไร้เรี่ยวแรงวิ่งหน้าต้องหาน้ำดับไฟป่าจนอ่อนแรงจึงนั่งลงแล้วร้องกล่าวบอกเอ้าเดอสิงห์ศักดิสิทธิ์ทั้งหลายอยู่ที่ไหนมาพิจารณาช่วยเอาเดอเวลานั้นประมาณตี 3ขณะนั้นหลวงพ่อสายทองได้มองเห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาปรากฏกายขึ้นให้เห็นหลวงพ่อจะให้พวกข้าน้อยช่วยไหมอ้อจะมาอยู่เฉยทำไมมาช่วยกันดับไฟป่าเร็วๆสิหลวงพ่อสายทองจึงพักเอาแรงสักพักมองเห็นปรากฏการณ์คล้ายฝนตกลงมายังบริเวณป่าไฟไหม้แห่งนั้นปอกแปลกปอกแปลกหยาดเม็ดฝนร่วงหล่นจากท้องฟ้ามายังพื้นป่าหญ้าคาที่ถูกไฟไหม้ครั้นรุ่งเช้าหลวงพ่อสายทองจึงได้ลงมาสำรวจดูยังบริเวณป่าหญ้าคาที่ถูกไฟไหม้กลับเป็นที่แปลกประหลาดใจของหลวงพ่อสายทองยิ่งนักที่เมื่อคืนนี้ไฟยังไหม้ป่าหญ้าคาอยู่เลยแต่เช้านี้กลับไม่เห็นร่องรอยไฟไหม้ต้นหญ้าคาแม้แต่ต้นเดียวเป็นไปได้อย่างไรหลวงพ่อสายทองเองก็แปลกใจกับปรากฏการณ์อำนาจของกลุ่มคนที่เข้ามาช่วยเมื่อช่วงเวลาตี 3ที่ผ่านมาตกกลางคืนหลวงพ่อสายทองได้มานั่งพิจารณาถึงเรื่องราวในอดีตชาติของตนจึงทราบว่าในอดีตชาติที่ผ่านมานั้นเราเองแม้จะไปภาวนาอยู่ที่ใดก็ต้องอยู่เพียงลำพังผู้เดียวแม้ในชาตินี้ก็ต้องมาอยู่เพียงลำพังผู้เดียวไม่มีหมู่มีพวกสักพักได้ปรากฏว่าเหล่าเทพเทวดาที่อยู่รายล้อมป่าห้วยกุ๋งได้เข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อสายทองได้เข้ามากราบเรียนให้ทราบพวกข้าน้อยก็อยู่ในอาณาเขตบริเวณนี้มาตลอดแต่ทำไมพระคุณเจ้าจึงไม่เรียกใช้พวกข้าน้อยหนอปรากฏพลันที่สิ้นเสียงเทวดาแจ้งข่าวดังนั้นได้เกิดเสียงดังลั่นสนั่นป่าเทวดาสาธุการแจ้งความจำนงให้รับทราบจึงได้ทราบว่าสิ่งที่มาช่วยเหลือดับไฟป่าในครั้งนี้นั้นเป็นอำนาจเทวิทิตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือดับไฟหลวงพ่อสายทองจึงได้ทราบและเข้าใจว่าการที่ท่านมาพำนักอาศัยปฏิบัติธรรมนะป่าห้วยกุ่มแห่งนี้จากที่คิดว่าตนเองอยู่เพียงลำพังผู้เดียวแต่เมื่อได้เห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้จึงทำให้ทราบว่ายังมีเหล่าเทพเทวดาน้อยใหญ่ได้มาอยู่อาศัยรายล้อมคอยดูแลรักษาท่านอยู่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาหลวงพ่อสายทองนั้นไม่เคยเรียกหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาใดๆมาช่วยเหลือหลวงพ่อสายทองจึงกำหนดจิตลงไปถึงเรื่องราวในอดีตชาติที่ล่วงมานั้นจึงได้ทราบว่าอริยทรัพย์ที่เคยสั่งสมไว้นับตั้งแต่อดีตชาติเมื่อถึงคราววาระมาถึงสิ่งต่างๆนั้นจะไหลกลับคืนมาทั้งหมดทั้งบริวารทรัพย์สมบัติเก่าๆทุกสิ่งอย่างที่เคยสร้างไว้ก็จะมีผู้นำมาให้พิจารณาแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นจะมีมากมายทั้งทรัพย์สมบัติบริวารล้วนมากมีในสถานที่แห่งนี้ทั้งกรรมกุศลและอกุศลก็จะผุดขึ้นมาให้รู้เห็นในชาตินี้หากสามารถตัดภพชาติลงได้สำเร็จปฏิบัติธรรมได้บรรลุขั้นอรหันตผลแล้วเมื่อใดเมื่อนั้นสิ่งต่างๆนั้นจะเข้ามาหามากมายแม้แต่เศรษฐีในโลกนี้ก็ยังสู้เทียมไม่ได้แม้แต่น้อยแต่สิ่งที่หลวงพ่อสายทองรอคอยอยู่ข้างหน้านั้นคือบรมสุขแห่งจิตใจที่ไม่ทุกข์ร้อนอาทรใจอีกต่อไปเพราะหนทางที่ดำเนินมานั้นมาถูกทางถูกมรรคผลตามที่พระพุทธองค์ทรงพาดำเนินไว้ทั้งสิ้นอุปาทานที่จะยึดมั่นถือมั่นในโทสะโมหะจะต้องขาดลงจากจิตใจในไม่ช้านี้เพราะผลที่เคยบำเพ็ญต่อเนื่องมาหลายภพชาติตั้งแต่อดีตชาติจวบจนมาถึงชาติปัจจุบันที่ปฏิบัติบำเพ็ญหนักหน่วงเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นหลวงพ่อสายทองรับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับท่าน
และสถานที่แห่งนี้เป็นภาพนิมิตที่ปรากฏว่ามีผู้คนเข้ามาแสวงบุญจากสามารถเก็บเกี่ยวอานิสงส์ที่เกิดจากผลบุญเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวด้วยอานิสงส์ผลทานที่เกิดขึ้นกับผู้สร้างไว้ดีแล้วทั้งในชาติและในชาติหน้าใครที่ปรารถนาสิ่งใดหากไม่เกินกำลังกรรมที่จะมาตัดรอนไปเสียก่อนสิ่งที่ตั้งใจปรารถนานั้นเมื่อมาขอพรขอพึ่งบารมีในสถานที่แห่งนี้ย่อมสำเร็จสภาวะจิตอย่างลึกลงในจิตทำให้หลวงพ่อสายทองทราบถึงเหตุผลของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเป็นไปตามภาพนิมิตที่หลวงพ่อสายทองเห็นนั้นบริเวณสถานที่ป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้เคยเป็นเวียงวังเก่าแก่มาก่อนตัวหลวงพ่อสายทองนั้นเคยเป็นกษัตริย์เจ้าเมืองปกครองอาณาราษฎรในสถานที่อาณาเขตบริเวณนี้มาก่อนเมื่อหลายร้อยปีที่ล่วงมาแม้ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้จะเป็นดินแดนรกร้างว่างเปล่าไร้ผู้คนมาอยู่อาศัยที่เป็นไปตามกฎอนิจจังทุกสิ่งอย่างไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ผู้คนล้มหายตายจากไปเกิดในสถานที่ต่างๆกันไปตามกรรมที่สั่งสมหรือหนีภัยธรรมชาติต้องย้ายถิ่นฐานทำให้ดินแดนนี้ว่างเปล่าจนหลวงพ่อสายทองได้กลับมาพบถิ่นฐานเดิมอีกครั้งภาพในอดีตและอนาคตที่เกิดขึ้นฉายให้เห็นนิมิตขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้หลวงพ่อสายทองหลงกับภาพมายานิมิตใดๆเพราะจุดหมายปลายทางแห่งการบำเพ็ญยังไม่ถึงที่ตั้งใจไว้ในขณะนี้หลวงพ่อสายทองมีเพียงใจที่เปี่ยมด้วยวิริยะภาคเพียรในการมุ่งประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารในชาตินี้เท่านั้นพบหลักฐานประจักษ์พยานร่องรอยจากอดีตชาติกรรมคือการกระทำของมนุษย์และสัตว์กรรมคือการกระทำของมนุษย์และสัตว์จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตามกรรมนั้นจะปลูกฝังลึกที่ดวงจิตดวงนั้นซึ่งเป็นผู้ได้กระทำสร้างสมไว้ภพชาติแห่งมนุษย์ที่วนเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารมีจำนวนมหาศาลแต่ละดวงจิตมากมายนับมิถ้วนหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมได้พิจารณาถึงบุคคลแต่ละท่านที่มีความเกี่ยวพันกับท่านนับตั้งแต่อดีตมาจนจวบปัจจุบันครั้งหนึ่งท่านได้ภาวนาเพื่อให้รู้ถึงเหตุการณ์ในอนาคตและได้ไปสัมผัสถึงความเป็นไปต่างๆนานาภายในป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้ท่านได้ทราบทางจิตว่าต่อไปข้างหน้าจะมีสตรีผู้หนึ่งสตรีผู้นี้เป็นผู้มีอภิญญาญาณจิตจะมาปฏิบัติธรรมสถานที่แห่งนี้ท่านจึงได้มาคิดพิจารณาย้อนดูถึงบุคคลดังกล่าวที่จะได้มาพบกันในสถานที่แห่งนี้พิจารณาไปตามกระแสจิตได้ไปพบกับหญิงผู้หนึ่งเป็นชาวไร่ชาวนาอยู่บ้านป่านาดอนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ตามท้องทุ่งใช้ชีวิตเยี่ยงชาวชนบททั่วไปแต่ว่าภายในจิตใจของหญิงผู้นี้ที่หลวงพ่อสายทองที่ท่านได้พบในสมาธิพบว่าในทุกอิริยาบถสตรีผู้นี้จะบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธไปทุกอิริยาบถในการกระทำกิจการงานต่างๆจะยืนจะเดินจะทำนาก็จะภาวนาพุทโธอยู่ในใจตลอดทำอาหารทำกับข้าวก็มีสติระลึกอยู่ในองค์บริกรรมภาวนาพุทโธมิได้ขาดจิตหลวงพ่อสายทองทราบถึงหญิงผู้นี้ในอนาคตข้างหน้าจะมาที่สถานที่แห่งนี้และท่านทราบในจิตว่าสตรีผู้นี้ในอดีตชาติหนึ่งนั้นได้เคยเกิดในชนบทเขตละแวกป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้ซึ่งความเป็นอยู่ในสมัยนั้นเป็นไปด้วยความทุกข์ยากผู้คนไม่ค่อยรู้จักการสร้างสมบุญกุศลสตรีผู้นั้นได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพศหญิงแล้วได้บวชเป็นพรามณีได้อดีตนั้นสถานที่ป่าห้วยกลุ่มเป็นเวิ้งน้ำทะเลสาบที่กว้างใหญ่ปัจจุบันมีเพียงลำธารผ่านรอบวัดในชาตินั้นหลวงพ่อสายทองเกิดเป็นเด็กวัดต่อมาได้บวชเป็นพระในบวรพระพุทธศาสนาและตายในผ้าเหลืองแทบทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาจิตใจของหลวงพ่อสายทองนั้นหากได้บวชเข้ามาแล้วจิตใจจะมีความรู้สึกผูกพันรักผ้ากาสาวพสัตว์เป็นอย่างมากแต่การปฏิบัติในชาตินั้นของหลวงพ่อสายทองก็ยังไม่สามารถพ้นทุกข์ได้หลวงพ่อสายทองกับสตรีผู้นั้นต่างเคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาเกิดความเคารพนับถือเสมือนหนึ่งเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดผู้หนึ่งจิตผูกพันรักใคร่นับถือกันมาแต่ในชาตินั้นต่อมาหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมดวงจิตก็ได้มาปฏิสนธิอยู่ในคราฟของสตรีผู้นั้นได้เกิดมาเสวยชาติเป็นแม่ลูกกันมีพี่น้องด้วยกันในชาตินั้นถึง4 คนล้วนแต่เป็นผู้ชายทั้งหมดหลวงพ่อสายทองเป็นบุตรคนโตบุตรคนที่2และ3นั้นไม่ได้มีความฝักใฝ่ในการสร้างสมคุณงามความดีจิตใจไม่ได้มีความผูกพันรักใคร่ต่อกันในชาตินั้นผู้เป็นสามีของสตรีผู้นั้นได้รับความทุกข์ยากในเกี่ยวกับเรื่องลูกจึงได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายหลวงพ่อสายทองและพระอาจารย์บุญเดชซึ่งเป็นบุตรคนเล็กในชาตินั้นจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกับผู้เป็นแม่ของตนในชาตินั้นชาติใดมีจริงให้ได้พบให้รู้ให้เห็นในดวงธรรมจะขอเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูแม่ตลอดไปถึงแม้จะมิได้เกิดมาร่วมพบร่วมชาติกันอีก
ก็ขอถือเป็นแม่ลูกกันตลอดไปถึงจะร้อยชาติพันชาติก็ตามก็ขอให้ได้พบได้เห็นกันทุกชาติถึงจะอยู่ร่วมคนละแม่ก็ตามลูกชายคนเล็กอธิษฐานร่วมชาตินั้นต่อมาได้มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงพอมาในชาติปัจจุบันด้วยกระแสธรรมในดวงจิตที่ผูกพันสร้างสมอบรมต่อกันมาหลวงพ่อสายทองขณะนั้นได้ภาวนาจนสามารถทราบถึงอดีตหนหลังได้ทราบเช่นกันในดวงจิตเช่นเดียวกับที่สตรีผู้นั้นในชาติปัจจุบันมีชื่อว่าแม่จันทาริกยามภาวนาทราบเรื่องราวในอดีตของป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้วันหนึ่งหลวงพ่อสายทองภาวนาดูจนพบเห็นอดีตชาติของท่านก็ทราบว่าในชาตินั้นท่านได้ละสังขารและกองกระดูกได้ถูกฝังอยู่ท้ายวัดป่าห้วยกลุ่มส่วนกระดูกของแม่จันทาในชาตินั้นถูกฝังกองอยู่บริเวณด้านหลังบ้านพักญาติโยมในปัจจุบันวันหนึ่งญาติโยมที่มาช่วยงานที่ป่าห้วยกลุ่มจะไปทำการขุดดินที่เนินดินเล็กๆหลวงพ่อสายทองท่านก็รู้ทางจิตว่าบริเวณเนินดินที่ญาติโยมจะไปขุดนั้นเป็นสถานที่ฝังกระดูกของแม่ทามาก่อนในอดีตชาติหลวงพ่อสายทองจึงได้บอกให้ลูกศิษย์ได้ทราบให้ลองขุดดูถ้าไม่เชื่อตามที่ท่านบอกลูกศิษย์เหล่านั้นก็ยังไม่ค่อยเชื่อจากที่หลวงพ่อสายทองกล่าวจึงได้ไปขุดดูพอขุดดูไปใต้พื้นดินถึงกับตะลึงตกใจได้ไปพบกองกระดูกจริงตามที่หลวงพ่อสายทองบอกไว้จริงหลวงพ่อสายทองในช่วงที่ได้รู้จักกับแม่ทาก็ได้มาทราบถึงบุพกรรมในอดีตชาติของท่านเกี่ยวกับแม่ทาแรกๆท่านก็ยังมีความคลางแคลงสงสัยอยู่ไม่เชื่อมั่นในอดีตชาตินั้นแม่ทาเคยเกิดเป็นแม่ของท่านมาก่อนท่านมาพิจารณาทางจิตอย่างละเอียดจึงได้ทราบความจริงท่านแม่ทาก็เคยเกิดเป็นแม่เรามาก่อนจริงๆหลังจากที่หลวงพ่อสายทองได้ขุดพบกระดูกในอดีตชาติของแม่ทาแล้วได้เก็บกระดูกไว้เพื่อให้แม่ทาดูเมื่อแม่ทาได้พบกระดูกของตนก็ไม่ได้คิดยึดมั่นถือว่าสถานที่แห่งนี้วัดป่าห้วยกุ๋มเคยเป็นสถานถิ่นที่อยู่ของแม่ทามาก่อนรับรู้แล้วก็แล้วไปต่อมาทางแม่ทาได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อบุญทันปุญญาทัตโตวัดป่าสามัคคีสันติธรรมอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นทางผู้เขียนจึงได้ชักชวนนำทางพาแม่ทามาพบกับหลวงพ่อสายทองณป่าห้วยกุ๋มในครั้งนั้นและเป็นครั้งแรกที่แม่ทากับหลวงพ่อสายทองได้มีโอกาสพบกันต่อมาได้มีการสนองบูชาคุณทางกระผมพันธการกิมทองโจจึงได้ขออนุญาตจัดงานวันมุทิตาจิตให้แก่แม่จันทาณป่าห้วยกุ่มเป็นระยะเวลาติดต่อกัน3 ปีต่อมาโดยการนำของหลวงพ่อสายทองเตชะธโมจึงมีดำริที่ให้มีการสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้แม่ทาทางผมจึงได้ซื้อที่เริ่มต้นจำนวน7 ไร่เป็นเงิน1,400,000 บาทจากอาจารย์หอมมวลอาจารย์โรงเรียนบ้านหนองไสกิ่งอำเภอหนองฮีจังหวัด101และสร้างห้องน้ำขึ้นจำนวน10 ห้องต่อมาคณะศิษย์หลวงพ่อสายทองจึงได้ช่วยกันบริจาคสร้างกุฏิต่างๆให้และมีผู้ศรัทธาจำนวนมากได้ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุขึ้นจนสถานที่แห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองสวยงามทางหลวงพ่อสายทองเตชะธโมจึงเป็นผู้ประทานชื่อให้แก่สถานที่แห่งนี้ว่าสถานปฏิบัติธรรมภูริทัตตะบ้านไร่พัฒนาตำบลดูอึ้งกิ่งหนองฮีจังหวัด101